นี่แกงอะไรอ่ะปลาก้อยอ่ะโอ้แล้วโน่นอ่ะโน่นอ่ะในกาต้าอะไรอ๋อปลาดุกทำไงปลาดุกอ่ะแกงเผ็ดๆอ่ะแกงปลาแกงเวลาไม่ได้ทอดเลยจริงเหรอ